เป็นไงกันบ้างหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันถึงการพัฒนาโมบายแอปพลิเคชันกันไปเบื้องต้นแล้วในบทที่1ในบทที่2นี้เราจะได้มาเรียนรู้กันถึงตัวสถาปัตยกรรมต่างๆของระบบอุปกรณ์มือถือที่เราใช้กันและวิวัฒนาการของมันมาเริ่มเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือที่เราเรียกติดปากกันว่ามือถือเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมานานพอสมควรแล้วแต่ขอกล่าวถึงอย่างย่อๆที่พอจะเห็นกันเอามาใช้ให้บริการกันอย่างจริงจังแพร่หลายอ้างอิงกันตามยุคของการสื่อสารก็เริ่มตามรูปนี้เลยคือในยุคแรกยุค 1G เป็นยุคบุกเบิกมือถือยังเป็นระบบอนาล็อกรูปทรงจะเป็นแบบกระเป๋ามีสายสะพายต่อมาก็เริ่มเล็กลงหน่อยเป็นรูปทรงแท่งใหญ่ๆอย่างกระดูกหมาต่อมาก็เข้าสู่ยุค 2G ยุคนี้เริ่มเป็นระบบดิจิตอลแล้วมือถือเป็นทรงแท่งเล็กๆลงมาหน่อยแต่ก็เริ่มมันมีทรงแบบฝาหอยที่สามารถพับได้ต่อมาก็เริ่มพิมพ์ส่งข้อความได้ถ้าพังหน่อยก็มีคุณสมบัติเป็น PDA หรือผู้ช่วยดิจิตอลช่วงนี้ถือเป็นยุคของยุค 2.5G มือถือเริ่มเสาหายไปซ่อนไว้ในตัวเครื่องสามารถใช้รับส่งข้อมูลได้แต่ก็ยังช้าโดยใช้เทคโนโลยี GPRS หรือถ้ารู้หน่อยก็ระบบ Edge ที่เร็วกว่านิดหนึ่งจนเข้าสู่ยุค 3G ที่เป็นยุคของสมาร์ทโฟนมือถือเริ่มไร้ปุ่มกดสามารถรับส่งข้อมูลได้รวดเร็วเป็นยุคที่ข่าวสารอยู่ในมือจะสามารถดูข่าวค้นหาอะไรหรือดูหนังดูละครซื้อของออนไลน์ได้อย่างรวดเร็วแต่ก็ยังไม่พอจนในที่สุดก็เข้ายุค 4G มือถือมีความสามารถมากขึ้นสามารถรับส่งข้อมูลได้เร็วในระดับหลักร้อยเมกะบิตและเวลาใกล้นี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ 5G กันแล้วจะเร็วกันไปแค่ไหนค่อยว่ากันทีหลังเอาเรื่องที่เรากำลังพูดถึงกันในบทนี้ก่อนนี่เป็นรูปมือถือในเชิงพาณิชย์เครื่องแรก Motorola Dynatec 8000X ผลิตออกมาขายในปีคศ1983ขนาดใหญ่ทรงกระดูกหมามันหนักเพราะแบตเตอรี่ราคาไม่ต้องพูดถึงคนจนแทบจะไม่มีสิทธิ์ใช้ซื้อมาก็แพงแล้วค่าบริการรายเดือนยังแพงแถมตอนโทรยังคิดเป็นนาทีอีกเอากับเขาดิพอวิวัฒนาการเปลี่ยนไปเทคโนโลยีใหม่ๆมาเรื่อยๆมือถือก็ยังทำหน้าที่หลักของโทรศัพท์อยู่แต่ก็มีอะไรเพิ่มเข้ามาในเครื่องมากขึ้นตัวเครื่องเล็กลงแบตอึดขึ้นงานประกอบดีขึ้นวัสดุดีขึ้นตัวระบบสื่อสารโครงข่ายก็ดีขึ้นแล้วยังต้องการอะไรอีกก็คนเราต้องการรับรู้ข่าวสารกันฉับไวมากขึ้นใช่ไหมไม่ใช่แค่โทรอย่างเดียวแต่อยากจะใช้งานได้อื่นด้วยท่องเว็บดูข้อมูลอะไรก็ได้แต่ตอนนั้นยังดูหนังฟังเพลงอะไรไม่ได้เพราะความเร็วมันช้าและอีกอย่างผู้ผลิตแต่ละเจ้าเขาผลิตกันยี่ห้อของเขาอย่างเดียวเขามีเทคโนโลยีของเขาไม่อยากจะทำอะไรเหนื่อยเพิ่มและเขาก็ไม่ต้องการที่จะเปิดเผยเทคโนโลยีการผลิตของเขาแต่ละยี่ห้อเลยคุยกันไม่ค่อยได้ทีนี้ทำไงก็เกิดช่องว่างไม่มีตัวกลางให้เราได้ดูสื่อต่างๆในมือถือเพราะต่างเจ้าต่างทำของตัวเองก็เลยทำให้มีคนคิดทำเว็บแพลตฟอร์มขึ้นมาทำให้มือถือเล่นอินเทอร์เน็ตได้แต่ก็ยังเป็นเทคอยู่ยังไม่สามารถส่งรูปภาพขนาดใหญ่หรือภาพเคลื่อนไหวอะไรได้ไม่มากเล่นอยู่บนหน้าจอเล็กๆที่เรียกว่าเว็บคืออะไรเว็บคือ Wireless Application Protocol เป็นโปรโตคอลที่ถอดเอา HTTP โปรโตคอลออกเพื่อให้มันมีขนาดเล็กใช้สื่อสารแสดงผลเว็บแต่เป็นแบบข้อความในมือถือผ่านเครือข่ายของโทรศัพท์มือถือที่ในยุคนั้นมันยังไม่มีความน่าเชื่อถือเท่าไหร่มันถึงถูกแฮ็กง่ายตัวโปรโตคอลใช้ WML หรือภาษาที่เรียกว่า Wireless Markup Language ในการพัฒนาตัวเว็บแทนภาษา HTML โดยเขียนแยกต่างหากจากเว็บธรรมดาเพื่อตัดคอนเทนต์ที่ไม่จำเป็นออกไปใส่ในไฟล์ขนาดเล็กโดยอาศัยแนวคิดที่ว่าเมื่อหน้าจอมือถือมีขนาดเล็กใส่รูปอะไรเข้าไปก็ไม่ค่อยได้ก็ใช้แสดงผลเป็นแบบเหมือนนามบัตรหรือการ์ดมีขนาดเล็กเป็นแผ่นๆในหนึ่งเว็บที่เป็น HTML ก็ยังมีหลายหน้าหรือหลายเพจก็ให้เว็บมีหลายบัตรหรือหลายการ์ดนั่นเองเว็บต่างๆในตอนนั้นมีเว็บที่เป็นของตัวเองอยู่แล้วและอยากให้มีคนใช้ผ่านมือถือก็เลยเริ่มทำเว็บให้คนใช้และเว็บไซต์ที่ตอนนั้นนิยมก็คือ CNN กับ ESPN เป็นต้นทีนี้เรามาดูมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ในวงการโทรศัพท์มือถือซึ่งก่อนจะมี App Store จนถึงวันนี้ก็ถ้าเอาความกันตั้งแต่ยุค 1G ที่เป็นอนาล็อกยุคไว้ผู้เล่นในตลาดที่ครองมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ก็ยังเป็นแต่ของผู้ผลิตอุปกรณ์และผู้ให้บริการ
ยุค 2G เป็นยุค Digital Voice เริ่มมีผู้ผลิตสื่อเข้ามาในตลาดใช้ SMS MMS เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้โหลดให้เสียงรอสาย Wallpaper ข่าวสาร SMS คิดค่าบริการต่อข้อความหรือเหมาจ่ายเป็นรายเดือนเป็นต้นยุคต่อมาเป็นยุค 2.5G เป็นยุค Data ระบบเริ่มดีขึ้นผู้ให้บริการก็คือ ISP สามารถให้บริการต่ออินเทอร์เน็ตได้เริ่มมีผู้ผลิตคอนเทนต์เข้ามาในตลาดขายมากขึ้นพอถึงยุค 3G เป็นยุคของสมาร์ทโฟนเริ่มมี App Store เริ่มมีผู้พัฒนาแอปเข้ามาในตลาดมากขึ้นมีทั้งให้ฟรีและไม่ฟรีแล้วทีนี้ยุค 4G เร็วขึ้นกว่าเดิมมีอะไรเพิ่มมาไหมแล้ว 5G ล่ะใกล้เข้ามาแล้วก็คงต้องตามดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรอย่างที่ได้เกริ่นไปในตอนต้นๆของยุคมือถือที่ในตลาดมือถือทั้งที่เป็นฟังก์ชันโฟนและสมาร์ทโฟนแต่ในที่นี้เราจะกล่าวถึงเฉพาะฝั่งสมาร์ทโฟนซึ่งเป็นเรื่องที่เราเรียนรู้กันอยู่เหลือผู้เล่นอยู่ไม่กี่รายโดยส่วนแบ่งการตลาดโนเกียใหญ่สุดแต่พอมีสมาร์ทโฟนก็มีเจ้าอย่าง BlackBerry Samsung HTC เข้ามาเอี่ยวแต่ละเจ้ามี OS หรือระบบปฏิบัติการเป็นของตนเองเลยไม่มีแพลตฟอร์มกลางจึงเริ่มมีการเปิดช่องว่างให้กับเจ้าอื่นเข้ามาแทรกMicrosoft ได้ออก Windows CE มาทางฝั่ง Linux ก็มีแถมไม่ได้มีเพียงเจ้าเดียวอย่าง Android ของ Google เช่น WebOS ของ Palm Tizen ใช้ใน Samsung เรื่องของเรื่องก็คือเจ้าผู้ผลิตอุปกรณ์เริ่มผ่อนคลายข้อกำหนดและหันไปจับมือกับผู้พัฒนา OS ร่วมกันพัฒนาสมาร์ทโฟนออกมาแข่งตลาดกันเมื่อโนเกียที่เป็นเจ้าใหญ่ในตลาดใช้ระบบปฏิบัติการ Symbian OS ในเครื่องของตนยอดขายเริ่มลดถอยลงอุปกรณ์เริ่มไม่เป็นที่นิยมเนื่องจากสู้ฟีเจอร์ของเจ้าอื่นใหม่ๆอย่าง iPhone และ Android ที่เข้ามาในตลาดไม่ได้แต่สมาร์ทโฟนที่ห้ามหันกันอย่างดุเดือดเหลือผู้เล่นอยู่3เจ้าคือ Microsoft Apple และ Google โดยที่ Microsoft ได้เข้าซื้อสายการผลิตอุปกรณ์มือถือของโนเกียและร่วมผลิต Windows Phone ออกมาซึ่งต่อมาก็มี App Store เป็นของตนเองApple ซึ่งพัฒนา iOS ได้เปิดตัวเอา iPod เป็นโปรดักต์นำร่องแล้วค่อยตามด้วย iPhone ที่เป็นที่รอคอยอีกทั้งเปิดตัว App Store เป็นเวทีให้ทั้งผู้ใช้ได้มาโหลดแอปและให้ผู้พัฒนานำแอปของตนขึ้นขายเมื่อระบบมารองรับการตลาดได้ดีจึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากส่วน Google พัฒนา Android OS โดยสมญาที่เป็นที่กล่าวขานกันว่า Android เกิดมาเพื่อฆ่า BlackBerry และมันทำได้ไปไกลกว่านั้นคือเป็นที่นิยมมากกว่า BlackBerry และในที่สุดกลายเป็นคู่แข่งกับ iPhone ในปัจจุบัน Android เปิดตัวเป็น Open Source ให้ผู้ผลิตเครื่องหลายเครื่องเอา OS ของตนไปใช้และเจ้าที่ทำยอดขายเครื่องได้ดีก็คือ Samsung มี Google Play เป็น App Store มีกฎเกณฑ์และค่าใช้จ่ายสมัคร Android Developer โปรแกรมไม่แพงจึงได้รับเสียงตอบรับจากฝั่งผู้พัฒนาเป็นอย่างมากและในที่สุดในตลาดมือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนจากที่ห้ามหันกัน Microsoft ที่ทำ Windows Phone และพัฒนามาเป็น Windows Mobile สุดท้ายก็เลิกทำปล่อยให้โนเกียเป็นอิสระโนเกียก็กลายมาเป็น HMD Global ในปัจจุบันสุดท้ายสุดตลาดสมาร์ทโฟนก็เหลืออยู่แค่2ค่ายคือ iOS กับ Android iOS โดย Apple มีโปรดักต์เป็น iPhone iPad iWatch iPod ใช้ภาษา Objective-C หรือ Swift ในการพัฒนาโดยใช้ Xcode เป็น IDE หรือแพลตฟอร์มทูลอื่นก็ได้เช่น Unity ที่เป็น Game Engine หรือ Xamarin เป็นต้น Android โดย Google ที่ปล่อย OS ของตนให้เป็น Open Source ให้ผู้ผลิตอุปกรณ์นักพัฒนาไปสร้างแอปใส่ในเครื่อง Android ก็มีความหลากหลายทั้งรูปร่างและขนาด Android ใช้ภาษา Java ในการพัฒนาโดยใช้ Android Studio หรือแพลตฟอร์มทูลอื่นก็ได้เช่น Unity หรือ Cordova หรืออื่นๆอีกหลายยี่ห้อทีนี้เรามาดูถึงแนวคิดการทำงาน OS ของสมาร์ทโฟนซึ่งทั้งสองค่ายคือ iOS และ Android มีความคิดที่เหมือนคล้ายกันโดยใช้ปรัชญาการออกแบบ T-tier คือมีชั้นทำงานร่วมกันทั้งหมด3ชั้นคือชั้น Presentation Tier เป็นเลเยอร์บนสุดเป็นส่วนนำเสนอ UI หรือ User Interface ซึ่งจะได้กล่าวในคราวถัดไปทำหน้าที่รับคำสั่งและถ่ายทอดไปยังชั้น Logic Tier รวมทั้งนำเสนอผลลัพธ์แสดงแก่ User ออกแบบให้ไลท์เวทเบาๆรักษาง่ายสามารถทดสอบแยกกันต่างหากชั้น Logic Tier เป็นเลเยอร์ส่วนประสานควบคุมการทำงานของแอปและโปรเซสต่างๆเชื่อมต่อการทำงานระหว่างเลเยอร์บนและเลเยอร์ล่างสามารถเปลี่ยนตรรกะตามต้องการโดยไม่ต้องไปยุ่งกับ Presentation มากเกินไปชั้น Data Tier เป็นเลเยอร์ล่างสุดเป็นส่วนของ Database และ File System ซึ่งควรแยกต่างหากไม่รวมเอาไปอยู่ในส่วนเดียวกันกับระบบอื่นรูปแบบการทำงานของแบบนี้ได้รับแนวคิดมาจากโมเดล MVC ก็คือ Model View Controller
ซึ่งมีอิทธิพลนำมาใช้ในการพัฒนาโครงการซอฟต์แวร์ต่างๆอย่างมากโมเดล MVC หรือ Model View Controller มีแนวคิดบทบาทการทำงานประสานกันตามนี้ Model Role ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของข้อมูลหรือ Data อาจทำการเชื่อมต่อหรือไม่เชื่อมต่อโดยตรงกับ Database ซึ่งเทคนิคไม่เชื่อมต่อโดยตรงกับ Database มักใช้ในแอปขนาดใหญ่เพื่อลดภาระความวุ่นวายของ Database Server และเพิ่มความปลอดภัยของข้อมูลในส่วนของ View Role ทำหน้าที่เป็นส่วน UI เพื่อให้ผู้ใช้ปฏิสัมพันธ์กับแอปมีการนำ HTML Template Framework มาช่วยในการแสดงผลและใน UI อาจฝังสคริปต์อื่นร่วมใช้งานด้วยเช่นภาษา PHP หรือภาษาอื่นส่วน Controller Role ทำหน้าที่รับ Request จาก User เปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นเป็นลำดับวิธีการเรียกหรือ Method ต่างๆแล้วทำการประมวลผลจัดการข้อมูลตาม Request ควบคุมการโหลดวิวที่เหมาะสมเพื่อแสดงผลจากนั้นส่งคืนค่าทั้งหมดให้แก่ User จะเห็นว่าแนวคิดสอดคล้องกับการทำงานของสถาปัตยกรรมแบบ T-tier ของ OS ทั้งสองค่ายที่นำไปใช้ทีนี้เรามาดูกันถึงสถาปัตยกรรมการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มาใช้ในระบบมือถือซึ่งนั่นก็คือ Client Server Architecture โดยที่เครื่อง Client ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ลูกข่ายที่ร้องขอหรือรับบริการจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ในเครือข่ายส่วนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่ให้บริการอยู่หนึ่งหรือหลายอย่างเช่นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ทำหน้าที่ทั้งเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ Database Server และไฟล์เซิร์ฟเวอร์ให้แก่เครื่อง Client ในเครือข่ายในคลิปนี้ถ้าโมบายแอปนั้นที่เราพัฒนาใช้ในสมาร์ทโฟนซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งถ้าแอปนั้นทำงานด้วยตัวมันเองโดดไม่ต้องไปเชื่อมต่อระบบภายนอกก็ดีทำงานไปด้วยตนเองแต่ถ้าแอปมีการร้องขอข้อมูลหรือบริการจากเซิร์ฟเวอร์หรือคลาวด์ภายนอกจึงเป็นสิ่งที่น่าคิดสำหรับการทำแอปเพราะจะต้องประเมินถึงทรัพยากรของที่ระบบที่ต้องใช้และแนวทางการพัฒนาแอปว่าแบบ Standalone หรือแบบ Client Server แบบไหนจะดีกว่ากันมีการนำเอาแนวคิดประเภท Client มาประยุกต์เข้ากับสถาปัตยกรรมของโมบายว่าควรจะเป็นรูปแบบอย่างไรและเหมาะสมกับสถานการณ์แบบไหนเช่นที่ Client คือส่วน Business Logic และส่วนข้อมูลบางอย่างอยู่ในอุปกรณ์มือถือหมดมันเหมาะกับสถานการณ์ที่ไว้ให้แอปใช้ทำงานนอกเครือข่ายบริการหรือที่เรียกว่า off the grid แบบ Thin Client เป็นส่วนที่ออกแบบให้ส่วน Business Logic และข้อมูลทั้งหมดส่วนใหญ่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์เหมาะกับสถานการณ์ที่แอปทำงานอยู่ในเครือข่ายและจำเป็นต้องมีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตตลอดเป็นสิ่งที่น่าคิดว่าจะออกแบบแอปแบบไหนดีกว่ากันซึ่งนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าการออกแบบพัฒนาแอปและรูปแบบสถานการณ์ที่จะไปใช้เหมาะสมกันอย่างไรและรูปนี้ก็เป็นรูปของสถาปัตยกรรมโมบายแอปเรามาศึกษาร่วมกันว่าส่วนประกอบอะไรบ้างเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจและสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาแอปให้กับสมาร์ทโฟนได้เห็นว่ากล่องใหญ่ด้านบนก็คือสมาร์ทโฟนของเราภายในจะมีกล่องเล็กๆซ้อนกันเป็น3ชั้นเหมือนที่เราเคยเห็นกันไปก่อนหน้านั้นแล้วในสถาปัตยกรรมแบบทีเทียซึ่งก็คือ3ชั้นเหล่านั้นชั้นเลเยอร์บนสุดในกล่องใหญ่ก็คือ Presentation ที่เป็นภายในประกอบด้วย UI และ Presentation Logic ทำหน้าที่เป็นส่วน View ตามแนวคิดแบบ MVC เพื่อให้ผู้ใช้หรือ User ใช้ควบคุมปฏิสัมพันธ์กับสมาร์ทโฟนชั้นเลเยอร์รองถัดมาเป็นชั้น Business Logic ที่ภายในประกอบด้วย Application Facet Workflow Component Entity ชั้นนี้ทำหน้าที่ในส่วนของ Controller ตาม MVC คือเป็นส่วนของโปรแกรมควบคุมการทำงานของแอปก็ว่าได้ชั้นเลเยอร์ชั้นฐานกล่องย่อยนี้ก็คือชั้น Data ภายในประกอบด้วย Data Access Data Utility Service Tool ที่ทำหน้าที่เป็นส่วนโมเดลใน MVC ภายในกล่องใหญ่มีส่วนของ Local Data ที่คอยเก็บข้อมูลเครื่องและทำหน้าที่ Caching และยังมีส่วนหน้าที่ควบคุมทำงานทั่วไปของระบบที่ประกอบด้วย Configuration Security Communication ซึ่งทั้งหมดอยู่ในสมาร์ทโฟนของเราส่วนกล่องใหญ่กล่องล่างสุดเป็น Remote Infra ที่สมาร์ทโฟนติดต่อออกมาซึ่งอยู่ในเซิร์ฟเวอร์หรือในคลาวด์ภายในกล่องประกอบด้วยกล่องย่อย2กล่องก็คือ Data Access ที่ติดต่อกับ Database และ HPC ซึ่งเป็นส่วนให้บริการแก่ระบบและส่วนทำหน้าที่ซิงค์การทำงานเป็นยังไงกันบ้างในบทที่2นี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของมือถือยุคต่างๆส่วนแบ่งมูลค่าทางการตลาดวิวัฒนาการของสมาร์ทโฟนแนวคิดการพัฒนา OS สถาปัตยกรรม Client Server เรื่องต่างๆเหล่านี้เพื่อปูแนวคิดมาสู่เรื่องสถาปัตยกรรมของโมบายแอปซึ่งรายละเอียดยังมีอีกมากน่าสนใจหากสนใจก็สามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้แต่สำหรับบทนี้
ไว้แค่นี้ แล้วเราจะกลับมาพบกันในบทถัดไป ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรก็ขอให้ติดตามกัน